น้ำแห้งเดี๋ยวดูหมายไว้เดี๋ยวเราจะมาหาปลากันนี่สิค่ะคนลงไปแล้วน้ำน่ะไม่เท่าไหร่นะขี้ตมบอกครึ่งตัววุ่นอ่ะอยากลงอันนี้อยากลงไหนขี้ตัวอุ้ยมันอยู่อย่างนั้นแหละไม่ต้องลื้อนั่นออก